สวัสดีครับพบกับพี่เจมส์ช่อง DevOps Skill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำเซอร์วิสของเราที่อยู่บน Kubernetes เนี่ยโดยให้ต่อเข้ามาจาก Tor Browser ได้ยังไงนั่นหมายถึงว่าเซอร์วิสของเราที่เรา deploy ไปบน Kubernetes จะต้องมี address เป็น .onion และสามารถต่อเข้ามาได้โดยใช้ Tor Browserเรามาดูกันว่าจะทำกันยังไงก่อนอื่นเลยผมได้เอา source code เก็บไว้ที่ GitHub ที่ repository นี้นะครับเราแชร์ไว้ที่นี่เป็นแบบ public เอาละครับก่อนที่จะเริ่มเอาโค้ดมา deploy สร้าง Kubernetes cluster เรามาดูไดอะแกรมตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเราจะสร้างเครื่อง VM ขึ้นมา1เครื่องคือตรงนี้นะครับกล่องสีฟ้าตรงนี้เราจะลง Docker Compose แล้วใช้ Docker Compose เนี่ยไปดึง Docker Image ของ K3s มา install แล้วเราจะได้ Kubernetes Cluster เล็กๆอันนึงอยู่บนเครื่อง VM เครื่องเดียวกันนะครับจากนั้นเราจะทำการติดตั้ง Grafana Logi ไป1 namespace อีก1 namespace เราจะทำการติดตั้ง Grafana Prometheusจากนั้นอีก1 namespace เราจะทำการติดตั้ง Tor Proxy เมื่อทำการเซตอัพเสร็จแล้วเราจะเปิด Tor Browser ต่อขึ้นมานะครับตัว Tor Browser จะต่อไปยัง Tor Network จากนั้นก็จะเข้าไปคุยกับ Tor Proxy ตรงนี้ที่อยู่บน Kubernetes ได้เพื่อเราเข้าไปหา Grafana Logi ตรงนี้หรือ Grafana Prometheus ตรงนี้นะครับให้พึงระลึกไว้ว่าการต่อเข้าไปจาก Tor Browser ตรงนี้ได้เพื่อไปหาเซอร์วิสของเราที่อยู่ภายใน Kubernetes Cluster ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องมี Public IP ตรงนี้เพื่อให้คนข้างนอกต่อเข้าไปนะครับเพราะว่าเราใช้ Private Network ของ Tor เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงก่อนอื่นเลยผมจะสร้างเครื่อง VM ขึ้นมา1เครื่องเพื่อที่เราจะได้ติดตั้งตัว K3s เพื่อทำเป็น Kubernetes Cluster create instance ผมจะตั้งชื่อเป็น KTS-demo เราจะใช้ region ที่เป็น default ไปอยู่ที่ US เราเปลี่ยน spec นะครับตรงนี้เป็นเอา2 vCPU 8 GB จากนั้นทำการเปลี่ยน boot disk เพื่อที่จะเลือก OS ให้เป็น Ubuntu ใช้ default version นะครับเพื่อเดโมเฉยๆเราใช้แค่10 GB พอ select จากนั้นกด create รอสักพักหนึ่งตอนนี้เครื่อง VM ของเราก็ provision ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ secure shell เข้าไปในระหว่างที่เรารอ secure shell เข้าไปเดี๋ยวเราไป copy git repository เอามาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องโคลนมันลงมาที่เครื่อง VMเข้ามาเรียบร้อยแล้วทำการโคลนcd เข้าไปทำการเตรียมไฟล์ .env โดยที่เรามีเทมเพลตอยู่เราสามารถเอามันมาใช้เลยก็ได้ .env ไฟล์อันนี้จะใช้โดย Docker Compose เพื่อ Start up ขึ้นมาและก็จะมี environment variable บางส่วนตรงนี้ถูกดึงไปใช้ให้กับแอปพลิเคชันที่อยู่บน Kubernetes Cluster ของเราใช้ตามที่เซตมาเป็น default ไว้ขั้นตอนถัดมาเราจะทำการติดตั้งโปรแกรมเช่น Docker Compose kubectl ดูวิธีการติดตั้ง
ตรงนี้เรียกใช้คำสั่งนี้เพื่อติดตั้ง Docker Copy Command สำหรับติดตั้ง Docker Compose มาไว้ก่อนรอสักพักหนึ่งกำลังติดตั้ง Docker อยู่ตอนนี้ก็ติดตั้ง Docker เสร็จแล้วต่อไปเราจะติดตั้ง Docker Compose Docker Compose ติดตั้งเสร็จต่อไปเราจะติดตั้งโปรแกรม kubectl เสร็จจากนั้นให้เรียกโปรแกรม start.bash เสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามี1ไฟล์เพิ่มขึ้นมาคือไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ kubeconfig ที่เราเอาไว้ใช้ต่อกับ Kubernetes cluster ของเราให้ทำการ export environment variable ที่ชื่อว่า kubeconfig value เท่ากับไฟล์นี้จากนั้นเราจะเริ่มใช้ kubectl command ได้มี2โหนดนะครับอยู่บนเครื่อง VM เดียวกันเป็น Kubernetes cluster 2โหนดจากนั้นเรา get port ออกมาดูกำลัง start up ตัว Argo CD ขึ้นมาหลังจากที่ Argo CD start up ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตัว Argo CD เองจะไปทำการดึงสิ่งที่จะต้อง deploy ต่อออกมาจาก Git repository อีกทีหนึ่งรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ refresh ดูเรื่อยๆตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะครับลอง refresh ดูแต่เดี๋ยวมันจะทำของมันเองเป็นอัตโนมัติกลับมา refresh อีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่ามีพอร์ตเริ่ม start ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับพอร์ตพวกนี้เกิดจาก Argo CD เนี่ยไปดึง configuration ที่เราเซตไว้จาก Git ออกมา install เองอีกทีหนึ่งนะครับrefresh ดูเรื่อยๆแรกๆอาจจะมี error อยู่บ้างแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ resolve error เหล่านั้นเองนะครับเรารอไปอีกเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันต่อกลับมา refresh กันต่อตอนนี้เป็น running หมดแล้วนะครับแสดงว่าทุกพอร์ต start ได้ปกติสุขดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู namespace กันบ้างอันนี้ครับอันนี้จะเป็น namespace ที่เรา deploy อัตโนมัติตัวนี้จะเป็น Logi นะครับจะมี Grafana อยู่ในนี้ด้วยใน namespace นี้ด้วยตัวนี้ก็จะเป็น monitoring ก็จะเป็นเอาไว้ monitor โดยใช้ Prometheus แล้วก็จะมี Grafana อยู่ในนี้ด้วยนะครับส่วนตัวนี้เป็น Tor proxy ที่เราจะเอาไว้ทำเป็น proxy เพื่อต่อเข้ามาจากตัว Tor browser ของเรามาดูพอร์ตกันอีกทีนึงจากนั้นเราจะต่อเข้ามาหาตัวสวิตช์ของเราผ่านทาง Tor browser ได้ยังไงกันลองมาดูพอร์ตใน namespace ที่ชื่อว่า Tor นะครับเราลองดูล็อกมันหน่อยทีนี้เราจะดูล็อกเฉพาะตัวคอนเทนเนอร์ที่ชื่อว่า controller เราจะเห็นว่ามันดัมข้อมูล address ที่เป็น .onion ออกมาให้เราอันนี้แหละครับที่เราจะใช้ต่อเข้ามาจากตรงนี้นะครับถ้าเราดูจากรูปตรงนี้มันจะมี2 service ก็คือเป็น Grafana Logi กับ Grafana Prometheus แต่มันใช้ address เดียวกันเราจะต้องแยกมันด้วยพอร์ตเดี๋ยวเรามาดูว่าเรา config มันยังไงนะครับเราจะเปิด VS Code ขึ้นมาผมได้ config ว่าจะใช้พอร์ตอะไรนะครับไปดูจากตรงนี้ครับตรงนี้เราจะเซตไว้ว่า
ถ้าเป็น Grafana Logi ให้ต่อมาที่พอร์ต 8080 อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งได้มาแล้วนะครับทีนี้เราจะล็อกอินด้วย user password ซึ่ง user password ก็คือจะอยู่ในไฟล์ .env environment variable ที่ชื่อว่า grafana underscore user grafana underscore password user คือ admin นะครับเราจะ copy password มาpasswordกำลังล็อกอินอยู่นะครับเราก็จะมาดูล็อกว่ามีล็อกอะไรบ้างนะครับโลกิดูซิ namespace เช่นเอาทอแล้วก็ดูล็อกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่งคือ Grafana Prometheus นะครับเดี๋ยวผมไปเอาพอร์ตมันมาก่อนว่ามันพอร์ตอะไรเรามาดูว่ามันใช้พอร์ตอะไรตรงนี้นะครับผมจะไม่ลงดีเทลเกี่ยวกับไฟล์พวกนี้ว่าเซตอัพยังไงอะไรยังไงแต่ให้ไปดึงจาก GitHub แล้วลองไล่ดูอาจจะต้องเข้าใจในเรื่องของ Argo CD นิดนึงเข้าใจในเรื่องของ Hem สักนิดนึงหรือพวก YAML ของ Kubernetes ว่ามันมีความหมายว่ายังไงนะครับเรามาดูตรงนี้พอร์ต 8081 ครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 8081 จะเป็นอีกเซอร์วิสหนึ่งที่เราดูเมื่อกี้คือ Grafana Logi อันนี้จะเป็น Prometheus ละเราจะดูแดชบอร์ดเพื่อเอาไว้ monitoring cluster ของเราตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ user password เดียวกันเพราะว่าเราเซตไว้ว่าให้ใช้ user password ที่เราเซตไว้ตามนี้นะครับ user admin login เข้ามาได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีแดชบอร์ดอะไรกันบ้างเอาตัวนี้สวยงามนะครับก็เห็นไหมฮะว่าตอนนี้เราสามารถต่อเข้ามาหาเซอร์วิสของเราที่อยู่บน Kubernetes Cluster ได้โดยใช้ Tor Browser ไม่ต้องทำการ Export Public IP ออกไปไม่ต้องเปิดเผยว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยตั้งอยู่กับ IP ไหนนะครับมันเป็นการซ่อนที่ตั้งอยู่ของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับจะไม่มีใครรู้ว่างานของเราเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของเราตั้งอยู่ที่ไหนแอปของเรา deploy ยังไง deploy อยู่ที่ไหนเซิร์ฟเวอร์อะไรจะไม่มีใครรู้นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งส่วนจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอะไรก็แล้วแต่คนเลยนะครับก็จบสำหรับวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเช่นนี้ออกมาเรื่อยๆขอบคุณมากครับ